เรียกได้ว่านี่เป็นการลงทุนในเครื่องซักผ้าอบผ้าที่ดีที่สุดในโลกสวัสดีครับผมโอนปวีปรีชาจารย์นะครับเป็นผู้จัดการทั่วไปของ Watch Enjoy วันนี้อยากจะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับธุรกิจร้านสะดวกซักนะครับธุรกิจเครื่องซักผ้าอบผ้าหยอดเหรียญหรือที่รู้จักกันในชื่อร้านสะดวกซักนั้นเป็นธุรกิจที่กำลังมาแรงมากๆจริงๆในเวลานี้นะครับน่าลงทุนเพราะว่าเริ่มต้นได้ง่ายงบการลงทุนปานกลางคืนทุนเร็วนะครับและเป็นธุรกิจที่ว่าด้วยความจำเป็นของชีวิตผู้คนพอๆกับอาหารเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นจึงเป็นธุรกิจที่ทนต่อทุกสภาวะเศรษฐกิจถูกพิสูจน์มาแล้วด้วยหลายๆวิกฤตการณ์ของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจหรือโรคระบาดอย่างที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้ก็ยังคงอยู่รอดมาได้ร้านสะดวกซักสามารถเปิดให้บริการได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงโดยไม่ต้องมีพนักงานประจำใช้เวลาดูแลร้านนะครับไม่ถึง 2 ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นเองนะครับเพราะเราปล่อยให้เครื่องจักรเนี่ยเป็นตัวทำงานแล้วก็ทำเงินให้กับเราไม่ต้องแบกสต็อกไม่จุกจิกวุ่นวายนะครับด้วยเหตุนี้เองจึงมีนักลงทุนมากมายที่เปิดร้านสะดวกซักเกิดขึ้นใหม่แทบทุกวันอยู่ที่ว่าใครที่จะจับจองทำเลที่ดีกว่าได้ก่อนคนนั้นคือผู้ชนะและคำถามที่สำคัญอีกอย่างนึงนะครับคือคุณจะเลือกลงทุนกับใครและเครื่องซักอบผ้าหยอดเหรียญเนี่ยแบรนด์ไหนนะครับที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จจริงๆผมขอแนะนำแบรนด์ร้านสะดวกซัก Watch Enjoy เราเลือกใช้เครื่องอุตสาหกรรมของ Electrolux Professional ประเทศสวีเดนซึ่ง Electrolux นั้นมีอายุมามากกว่า100 ปีและเข้ามาในประเทศไทยนะครับมากถึง30 ปีแล้วเครื่องจักรถูกพิสูจน์โดยอุตสาหกรรมชั้นนำทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นโรงแรม5 ดาวหรือโรงงานต่างๆและพบว่ามีอายุการใช้งานเนี่ยมากกว่า15 ปีนอกจากนั้นยังมีนโยบายในการที่จะสำรองอะไหล่แท้ทุกชิ้นตลอดอายุการใช้งานพร้อมกับมีช่างผู้เชี่ยวชาญมากประสบการณ์เนี่ยพร้อมให้การดูแลเครื่องตลอดเวลาเครื่องซักผ้าอบผ้าของ Electrolux นะครับถูกออกแบบมาให้ประหยัดน้ำประหยัดไฟได้สูงถึง 50% Electrolux เป็นแบรนด์เดียวนะครับที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน HACCP ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ว่าด้วยความสะอาดและความปลอดภัยระดับฟู้ดเกรดเลยทีเดียวเรียกได้ว่านี่เป็นการลงทุนในเครื่องซักผ้าอบผ้าที่ดีที่สุดในโลกซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญในการที่จะทำให้ธุรกิจสะดวกซักนั้นเติบโตและสำเร็จอย่างยั่งยืนในส่วนของลูกค้าผู้มาใช้งานในร้านนะครับก็จะคุ้นเคยกับแบรนด์ Electrolux เป็นอย่างดีและนอกจากนั้นเครื่องของ Electrolux นะครับยังมีประสิทธิภาพในการซักสูงสามารถขจัดคราบได้หมดจดนะครับแล้วก็สร้างความพึงพอใจให้กับผู้มาใช้งานเมื่อซักเสร็จแล้วนะครับนำเข้าไปอบเครื่องอบผ้าเองก็สามารถทำความร้อนได้สูงถึง70 องศาสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคและเชื้อแบคทีเรียนะครับได้ 100%นอกจากนั้นยังสามารถกำจัดไรฝุ่นรักษาสุขภาพของผู้มาใช้งานอีกนะครับเครื่องยังมีขนาดใหญ่นะครับสามารถที่จะซักผ้านวมหรือว่าตุ๊กตาตัวใหญ่ๆเนี่ยได้อย่างสบายๆลูกค้าใช้เวลาเพียง1 ชั่วโมงก็ซักอบจบในทีเดียวนะครับแล้วก็นำผ้าสะอาดเนี่ยกลับบ้านไปได้เลย Watch Enjoy เป็นแบรนด์ร้านสะดวกซักอันดับ1จากประเทศเกาหลีซึ่งมีการขยายสาขามาแล้วมากกว่า650 สาขาตลอดระยะเวลา9 ปีและทั้ง650 สาขานี้ยังไม่มีสาขาใดที่ปิดตัวไปเลยแม้แต่สาขาเดียวถึงจะผ่านวิกฤตการณ์เศรษฐกิจหรือโรคระบาดมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนรวมทั้งคู่แข่งที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย Watch Enjoy ก็ยังคงยืนหนึ่งในตลาดมาโดยตลอด Watch Enjoy มีระบบซอฟต์แวร์ BBOT 3.0 ให้กับนักลงทุนซึ่งมาพร้อมกับเครื่อง Kiosk แบบจอทัชสกรีนและโมบายแอปพลิเคชันสำหรับรองรับการชำระเงินออนไลน์และการสร้างฐานสมาชิกรวมไปถึงการตรวจสอบยอดขายและวิเคราะห์ยอดขายเพื่อนำมาใช้ในการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดในการที่จะสร้างฐานลูกค้าที่เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนให้กับนักลงทุนครับ Watch Enjoy ใช้ระบบการจ่ายน้ำยาแบบไฮบริดนั่นคือน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มจะถูกฉีดเข้าเครื่องโดยอัตโนมัติโดยที่น้ำยาที่เราใช้นั้นเป็นแบรนด์ Ecolab จากประเทศอเมริกามีประสิทธิภาพในการซักสูงกลิ่นหอมละมุนไม่ระคายผิวและยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยในขณะเดียวกันลูกค้าที่มาใช้บริการสามารถที่จะเพิ่มน้ำยาปรับผ้านุ่มได้เองเพื่อเพิ่มความหอมหรือเติมกลิ่นที่ตัวเองชอบนี่จึงเป็นการตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของลูกค้าสร้างความแตกต่าง
และเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้กับร้านสะดวกซักของนักลงทุนคอนเซปต์ดีไซน์ของร้าน Watch Enjoy เราให้ความสำคัญกับการที่ทำให้ร้านดูสะอาดสะดวกสบายน่านั่งและจัดสรรพื้นที่ให้เป็นไปตามลักษณะการใช้งานของผู้มาใช้บริการนอกเหนือจากนั้นเรายังให้ความสำคัญกับการออกแบบตกแต่งร้านให้ดูแตกต่างและโดดเด่นให้เหมือนกับนั่งอยู่ในคาเฟ่เกาหลีเลยทีเดียวเราพร้อมให้คำปรึกษาด้านการลงทุนประเมินพื้นที่และสรรหาพื้นที่ให้ฟรีมาร่วมลงทุนไปกับเครื่องซักผ้าอบผ้าหยอดเหรียญ Electrolux Professional ที่ดีที่สุดทนที่สุดและประหยัดที่สุดในโลกไปกับแบรนด์ Watch Enjoy ที่หนึ่งด้านนวัตกรรมร้านสะดวกซักแห่งเอเชีย